ราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นความแตกต่างว่าoriginal version ที่ภาษาอังกฤษเขาเขียนมาเนี่ยกับเวอร์ชันที่แปลไทยมันต่างกันมากน้อยยังไงนะคะแล้วก็เรียนคำศัพท์ไปด้วยกันด้วยเลยเนาะโอเคซึ่งตรงเนี้ยเป็นจริงอ่านมาแล้วไป 3-4 หน้าแล้วนะคะอันนี้มาอ่านต่อแต่ว่าเป็นหัวข้อใหม่นะคะตรงนี้มาถึงที่เดี๋ยวแนะนำหนังสือก่อนหนังสือชื่อ Tiny Habits นะคะเป็นนิสัยที่มัน tiny ก็คือเล็กๆนะคะซึ่งจริงๆอันเนี้ยชอบเล่มนี้มากกว่า I prefer this book over the Atomic Habits มากกว่าเล่มที่ชื่อ Atomic Habits นะเพราะว่า Atomic Habits เนี่ยมันเหมือนกับเป็นhow to step 1 2 3แต่ว่าตัว Tiny Habits เนี่ยอันนี้มันเหมือนกับเขาเข้าไปที่ why เข้าไปที่ว่าศาสตร์แห่งพฤติกรรมไปด้วยเลยเป็นพฤติกรรมศาสตร์ไปเลยนะคะก็เลยรู้สึกว่ามันจะเป็นประโยชน์จริงๆเนาะโอเคมาเริ่มกันเลยนะคะกับหัวข้อ Are you recording this? Yes, I am. I am recording this. Yeah. Okay. So the topic is behavior design การออกแบบพฤติกรรมนะคะเวลาที่เดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะคะสำหรับใครที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะแล้วก็อยากพัฒนาตัวเองไปด้วยนะคะก็ให้สังเกตเวลาที่ขอแนะนำตัวก่อนนะชื่อมัมนะ เวลาที่มัมออกเสียงนะคะให้สังเกตว่ามัมสเตรทที่พยางค์ไหนก็คือมีการเน้นเสียงหนักเช่นคำว่า behavior มีการสเตรทที่พยางค์ hey มากกว่าคำอื่นๆ behavior ส่วนพยางค์อื่นๆมันจะ drop ลงนะคะอันนี้ก็เป็นหัวใจของการออกเสียงภาษาอังกฤษให้ฟังรู้เรื่อง behavior design อย่างคำว่า design ก็เน้นที่พยางค์หลังแบบนี้นะคะโอเค so welcome to behavior design ขอต้อนรับเข้าสู่การออกแบบพฤติกรรมนะคะ This is my comprehensive system for thinking clearly about human behavior and for designing simple ways to transform your life ซึ่งก็คือระบบเบ็ดเสร็จในการวิเคราะห์พฤติกรรมมนุษย์อย่างละเอียดและออกแบบวิธีง่ายๆที่จะเปลี่ยนชีวิตได้ในท้ายที่สุดนะคะ My early work in behavior design helped innovators create products that millions of people use every day to get fit, save money, drive efficiently, and more. ซึ่งงานของผมในระยะแรกๆด้านการออกแบบพฤติกรรมช่วยให้นักประดิษฐ์นะคะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่คนหลายล้านใช้เป็นประจำทุกวันเพื่อรักษาสุขภาพก็คือเขาใช้คำว่า get fit นะประหยัดเงิน save money ขับรถอย่างมีประสิทธิภาพด้วย drive efficiently แล้วก็ after seeing the power of these methods to successfully design business solutions หลังจากที่ได้เห็นว่าวิธีการเหล่านี้เนี่ยสร้างคุณค่าเชิงธุรกิจอย่างยอดเยี่ยมแล้ว I shifted my focus to the personal ผมก็เปลี่ยนมาสนใจการสร้างความเปลี่ยนแปลงในระดับบุคคลบ้าง คือไม่ได้เอาไปทำเฉพาะด้าน business อย่างเดียวละมาเป็นระดับบุคคลบ้างนะคะ How do we change our own behavior เราจะเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองได้ยังไงเนาะI got focused on changes that people want to make for themselves ผมมุ่งความสนใจไปที่ความอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองของคนเรา and when I looked in the mirror เมื่อผมมองเข้าไปในกระจกเนี่ยผมก็เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ I saw plenty that could be improved on plenty ก็คือหลายอย่างมากมายเหมือนคำว่า a lot of นั่นแหละค่ะ plenty I decided to do what every gung-ho scientist does at one time or another อันนี้น่าสนใจ gung-ho scientist เป็นภาษาไทยก็จะแปลประมาณว่านักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องนะคะก็คือผมได้ตัดสินใจทำสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องทุกคนเนี่ยเคยทำมาแล้วในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งของชีวิต Can you spell it? The word I think is interesting. Yeah, like G-U-N-G-H-O. Yeah, I saw that too, but I was struggling with pronunciation. Gang ho or gang ho.
It's HO, so it should be gung ho, right? It sounds Yeah. like Chinese statue. Right? Yeah, Chinese statue. Maybe it's Right, from cool. that, maybe? I'm not sure. Really? You know Chinese, right? You tell me. I know my grandfather said something like gang ko. Gang ko. Like having a dizzy or headache or something like that. Yeah, so that makes sense. It does make sense, right? But I don't think it's a word. But it's written here anyway, so it's a good way to memorize this one. นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องนะคะ yeah, where were we? So it means that he experimented on himself. ก็คือเอาตัวเองเป็นหนูทดลอง experiment ก็คือทดลองใช่ไหมก็คือฉันทดลองกับตัวเอง on himself on myself นะคะ I tinkered with the behaviors I wanted to incorporate into my life ผมก็ทำการทดลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ผมอยากให้มีในชีวิตI did silly things ก็คือบ้าๆบอๆ silly บ้าบอ sillyfuls I did silly things that turned out to be widely successful ทำเรื่องแบบในนี้เขาก็จะแปลเป็นว่างี่เง่า silly งี่เง่าทำเรื่องงี่เง่าหลายเรื่องที่มันกลับกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ like doing 2 push-ups after every time I pee อย่างเช่นวิดพื้นทุกครั้งที่ไปฉี่นะคะ I did seemingly rational things that totally failed ผมทำเรื่องที่ดูสมเหตุสมผลก็คือ rational แต่กลับล้มเหลวไม่เป็นท่า like totally failed totally ก็คือโดยสิ้นเชิงอะ totally failed ก็คือล้มเหลวไม่เป็นท่าก็แปลอย่างนี้ก็สวยดีนะคะไม่ใช่แบบล้มเหลวอย่างสมบูรณ์แบบเนาะ like trying to eat an orange every day at lunch อย่างเช่นพยายามกินส้มทุกวันตอนมื้อกลางวันซึ่งฟังดูแล้วมันก็ดูจะโอเคใช่ไหมแต่มันกลับทำไม่ได้ซะงั้นก็แปลกดีเนาะwhenever something didn't work เวลาที่อะไรมันไม่ได้ผลแบบนี้เนี่ยผมก็จะกลับไปวิเคราะห์แผนการแล้วก็ผลลัพธ์อีกครั้งI went back to my models and analyzed what happened. I started seeing patterns. ก็คือผมก็เริ่มมองเห็น patterns เห็นรูปแบบบางอย่าง I followed hunches. I pivoted and iterated endlessly. ก็เขาก็ทำตามสัญชาตญาณในที่นี้ก็ใช้คำว่า hunches นะคะก็ทำตามสัญชาตญาณของตัวเองไปเรื่อยๆปรับเปลี่ยนเทคนิคไปตามสถานการณ์แล้วก็ทำซ้ำๆในสิ่งที่ได้ผลไปเรื่อยๆตรงนี้น่าสนใจชอบคำว่า pivot นะคะ pivot P-I-V-O-T-E T อันนี้มันเป็น verb ช่องที่2ด้วยเนาะ pivoted ซึ่งจริงอันนี้มันเหมือนเป็นจุดแกนกลางเวลาที่เราหมุนเขาเรียกว่าอะไรอะไม้อะไรนะที่เอาไว้วาดวงกลมอะแล้วมันมีจุดตรงกลางวงเวียนใช่ไหมคะใช่ pivot มันก็คือเขามาแปลในแบบว่าปรับเปลี่ยนเทคนิคไปตามสถานการณ์I like this wordโอเคแม้ว่าผมจะเป็นนักพฤติกรรมศาสตร์อันนี้อ่านว่าพฤติกรรมศาสตร์ไหมคะภาษาไทยอะ even or ไม่ต้องมีมศาสตร์ like even though I was a behavior scientist no you need that mark you need that mark เลยใช่ไหมโอเค it's a คำสนธิI had to learn how to create habits in my own life ผมก็ยังต้องเรียนรู้ที่จะสร้างนิสัยที่ดีให้กับตัวเองอยู่ It wasn't obvious or natural for me มันไม่ใช่เรื่องง่ายหรือเป็นธรรมชาติที่อยู่ในตัวผมเลยแต่เป็นกระบวนการที่ต้องไตร่ตรองอย่างรอบคอบ It was a deliberate process deliberate ก็คือที่แบบมันต้องคิดเยอะๆหน่อยรอบคอบเขาก็เลยแปลเป็นไตร่ตรองอย่างรอบคอบเป็น process เป็นกระบวนการแบบนั้น But with practice I turned a weakness into a strength and 6 months later I had significantly changed my life ผมจึงเปลี่ยนจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็งได้ด้วยการหมั่นฝึกฝนแล้วก็6 เดือนต่อมาผมก็เปลี่ยนแปลงไปมากอย่างมากคำว่า significantly I like this word a lot เพราะว่าเจอในคำแบบ romantic อย่างเช่น my significant other นะคะก็หมายถึงคนรัก significant คือสำคัญพอเรามาใช้เป็น significantly ก็คือ
อย่างยิ่งใหญ่อย่างยิ่งใหญ่นะก็คือได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากอย่างยิ่งใหญ่มากๆwhere were we again I lost 20 pounds โอ้น้ำหนักหายไป20 pounds ถ้าคิดเป็นกิโลกรัมก็น้ำหนักผมหายไป9กิโลนะ and felt healthier and stronger แล้วก็รู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นแล้วก็รู้สึกแข็งแรงขึ้นด้วย I was working more productively and more effectively than ever before ผมทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ปริมาณงานมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน I started eating eggs and spinach for breakfast and cauliflower with mustard as an afternoon snack ผมเริ่มกินไข่แล้วก็ผักโขมเป็นอาหารเช้ากินดอกกระหล่ำก็คือไอ้ cauliflower กับ mustard เป็นอาหารว่างยามบ่ายนะคะ I weeded out foods that weren't helping me แล้วก็กำจัดอาหารที่ไม่เป็นประโยชน์ออกไปจากชีวิต I like this word as well weed นะคะจริงๆคำว่า weed ปกติก็จะเป็นวัชพืชใช่ไหมแต่พอมันมาเป็น verb ก็คือเป็นการกำจัดออกไปนะคะแทนที่จะใช้คำทั่วๆไปอย่างพวก get rid of ที่แปลว่ากำจัดก็มาใช้คำว่า I weeded out the foods that weren't helping me กำจัดอาหารที่ไม่ได้ช่วยอะไรเราออกไปนะ I started each day with an uplifting series of habits and I designed and redesigned my life and my environment to get better sleep แล้วผมก็เริ่มต้นวันด้วยพฤติกรรมที่uplifting ถ้าแปลเป็นภาษาไทยในหนังสือเขาก็จะบอกว่าเป็นเรียกขวัญและกำลังใจ uplifting ก็คือ lift แปลว่ายกใช่ไหม up ก็ยกขึ้นอย่างเงี้ยก็เป็นพฤติกรรมซีรีส์เป็นซีรีส์ของพฤติกรรมก็คือมีหลายๆนิสัยต่อกันที่มันช่วยให้เรามีพลังใจมากขึ้นอะไรเงี้ยผมก็ออกแบบแล้วก็แก้ไขมันด้วยคือใช้คำว่า I design แล้วก็ redesign ด้วยนะคะ re ก็คือแก้ไขใหม่อีกครั้งคือถ้าอันไหนมันทำแล้วไม่เวิร์กก็เอามาแก้อีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็แก้ไขทั้งชีวิตแล้วก็สภาพแวดล้อมเพื่อให้นอนหลับได้ดีขึ้น to get better sleep as I figured this out with twists and turns along the way I realized that my ability to change was increasing and my momentum was building หลังจากที่ได้ลองผิดลองถูกมาตลอดจนค้นพบแนวทาง I kind of like this word like as I figured this out with twists and turns เนี่ยก็คือลองผิดลองถูก twist ก็คือบิดนิดแล้วก็ turn ไปตรงนี้หน่อยอะไรเงี้ย turns along the way twists and turns along the way ก็คือลองผิดลองถูกมาตลอดกระบวนการนะคะผมก็ตระหนักว่าผมเริ่มมีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆI realized my ability to change was increasing as I accumulated dozens of new habits, mostly tiny ones. They combined to create a transformation. ผมก็เริ่มที่จะมีนิสัยใหม่หลายสิบอย่างแม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่เมื่อรวมกันก็เกิดเป็นความเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ขึ้นมาได้นะคะ like การเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เนี่ยในภาษาอังกฤษก็คือ transformation create a transformation no sustaining all this did not feel hard แล้วก็การที่จะรักษามันเอาไว้ให้คงอยู่ถาวรเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากด้วยซึ่งจริงๆมันควรจะเป็นส่วนที่ยากที่สุดนะ sustaining all this did not feel hard pursuing change in this way felt natural and oddly fun การเปลี่ยนนิสัยด้วยวิธีนี้เนี่ยให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติแล้วก็สนุกอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะก็เป็นเรื่องที่เฮ้ยพอเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่ามันให้ความหวังอีกครั้งเพราะว่ามันก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามจะเปลี่ยนนิสัยตัวเองหลายๆอย่างนะคะเปลี่ยนรูทีนอยากจะมีนิสัยที่มันดีขึ้นเนาะโอเคนิสัยเล็กๆทุกวันใช่ป่ะใช่ใช่แล้วภาพใหญ่มันก็จะดีขึ้นใช่ไหมใช่ค่ะมันเหมือนเป็นดอทเล็กๆทุกวันซึ่งจริงๆแบบรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้ทำให้ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของวิธีการเปลี่ยนนิสัยที่ hopefully it's gonna work แต่พี่ว่ามันทำตามได้ง่ายดีนะคือมันไม่ต้องเวอร์วังยกเครื่องทั้ง
ตัวตนของเราอะไรใช่ใช่ เปลี่ยนทำนิสัยบางอย่างวันละเล็กวันละน้อยใช่ไหมใช่ค่ะใช่ซึ่งจริงๆหนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณ BJ Frog ซึ่ง this morning when I was running ตอนที่มันไปออกไปวิ่งเมื่อเช้านะคะตอน6 โมงเช้าก็ออกไปวิ่งก็ได้ฟังสัมภาษณ์ของนักเขียนท่านนี้เรื่องนี้ด้วยเขาก็เลยให้คำนิยามของคำว่า habits ที่แปลว่านิสัยเนี่ยว่ามันจริงๆแล้วมันมี2แบบ I'm sure most people have heard of this book called 7 Habits of Highly Effective People right Yes ใช่ไหม Me too ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะพวกนั้นน่ะมันก็เป็น habit ไกด์ไลน์ต้องบอกว่ามันเป็นไกด์ไลน์ที่แบบ start with the end in mind เริ่มจากภาพสุดท้ายมันเป็นไกด์ไลน์มันเป็นโครงกว้างๆนะคือ begin with the end in mind แปลว่าอะไรใช่ไหมใช่แต่นี่มันคือเป็นแบบ more พฤ specific ติกรรมด้วยอ่ะใช่ค่ะใช่คือทำยังไงอะทำไงคือ like you could be telling the other people to be financially responsible คือคุณต้องรับผิดชอบทางการเงินของตัวเองนะแต่คือมันin what way มันทำยังไงอะใช่ what is that tiny behavior that you need to do to be financially responsible ใช่ไหมก็เลยกลายเป็นว่าคำว่า habits จริงๆแล้วมันคือสิ่งที่เราเป็นนิสัยที่เราทำเป็น behavior ที่เราทำโดยที่ we don't need to think about it เราไม่จำเป็นต้องคิดเลยเหมือนเราจับปากกาด้วยมือขวาเราไม่ต้องคิดแล้วอะค่ะว่าเราต้องจับด้วยมือซ้ายหรือมือขวาใช่มันก็เลยต้องเริ่มจากการที่มัน it must be tiny it must be tiny ใช่แล้ว in order to sustain it you must feel good not feeling guilty doing it คือใช่คือเราต้องรู้สึกดีที่จะทำด้วยไม่ใช่แบบyou don't suffer ใช่ you don't suffer exactly so today is like วันนี้พอได้ฟังคำนิยามของคำว่า habit ว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของการที่เราจะเปลี่ยนนิสัยอะคือการที่เราต้องรู้สึก feel good we need to feel good about it and the goal is to make it automatic in life to make it less like we don't need to think about it like เวลาตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเราอยากมีนิสัยที่ออกไปวิ่งอะเราควรจะตื่นขึ้นมาแล้วก็ออกไปวิ่งไม่ต้องมานั่งคิดว่าวันนี้ไปวิ่งดีไหมอะมันถึงจะ work แบบนั้นนะก็เลยเพิ่งรู้ว่าจริงๆการที่เราจะสร้าง habit เราคือการที่ต้องทำถึงจุดที่เราไม่ต้องคิดแล้วYeah, but it's not easy to make it to that point, right? Like when I was in Udon, we went out to run at 4 or 5 in the morning. It's very hard, but then again, one day when you don't do that, you can't do that. You feel you want to do that. I think at that point you realize, we have that becomes a habit, right? Right. You feel good doing that. Exactly. Okay, how about we get back on what we were. Right, go ahead. Okay. The results delighted me. ผมพอใจมากกับผลลัพธ์ที่ได้นะคะ And I started teaching my methods to others in 2011 แล้วในปีคศ 2011 เนี่ยผมก็เริ่มสอนเทคนิคของผมให้กับคนอื่นๆด้วยเหมือนกันMy research showed this approach worked for other people too งานวิจัยของผมก็พิสูจน์ว่าวิธีการนี้เนี่ยใช้ได้ผลกับคนอื่นๆแล้วก็ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตพวกเขาเช่นกัน Too, it changed their lives. To my surprise and excitement, what started as a whimsical self-exploration in the behavior design universe became a proven method called Tiny Habits.The quickest, easiest vehicle for personal transformation ผมรู้สึกประหลาดใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆที่การทดลองแบบไม่เป็นสาระของผมโดยที่เขาก็ใช้ตัวเองเป็นหนูทดลองเนี่ยได้กลายมาเป็นโมเดลที่มันผ่านการพิสูจน์อย่างเป็นวิทยาศาสตร์ในโลกของการออกแบบพฤติกรรมซึ่งผมก็ขอเรียกโมเดลนี้ว่า Tiny Habits คือใช้ทับศัพท์ไปเลยอะค่ะ
ซึ่งเป็นเครื่องมือที่เร็วที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดสำหรับการเปลี่ยนแปลงตัวเอง Before I go on ก่อนที่ผมจะกล่าวต่อไป I like this one Before I go on เนี่ยมันเป็นคำง่ายๆดีก่อนที่จะกล่าวต่อไปนะคะ Let me set the record straight เรามาทำความเข้าใจกันให้ชัดเจนก่อน Let me set the record straight Information alone does not reliably change behavior ลำพังแค่ข้อมูลอย่างเดียว information นะไม่ช่วยให้ใครเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างยั่งยืนได้หรอก This is a common mistake people make even well-meaning professionals นะคะซึ่งคนส่วนใหญ่อะมักจะพลาดกันเรื่องนี้แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญซึ่งthe assumption is this If we give people the right information, it will change their attitudes, which in turn will change their behaviors. คือคนทั่วไปเนี่ยมักจะเชื่อว่าถ้าเราให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ผู้คนพวกเขาก็จะเปลี่ยนทัศนคติซึ่งจะไปเปลี่ยนพฤติกรรมของพวกเขาได้ผมเรียกสิ่งนี้ว่าความเข้าใจผิดว่าความรู้เท่ากับการกระทำOkay ก็I call this the information action fallacy นะคะความเข้าใจผิด fallacy นะ Many products and programs and well-meaning professionals set out to educate people as a way to change them คือผลิตภัณฑ์โปรแกรมคอร์สมากมายก่ายกองรวมถึงผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายเนี่ยล้วนแต่มีเจตนาดีนะผู้เชี่ยวชาญที่แบบมีเจตนาดีในหนังสือเล่มนี้เขาเขียนว่า well-meaning professional ก็คือ professional ในด้านนั้นๆคือผู้เชี่ยวชาญนั่นแหละ well-meaning well ก็แปลว่าดี meaning ก็ความหมายถ้าเราแปลตรงๆเนาะพอมารวมกันก็คือผู้เชี่ยวชาญที่มีเจตนาดีนะคะ I like this one well-meaning professionals ก็มุ่งมั่นที่จะให้ความรู้เพื่อความรู้แก่ผู้คนเพื่อจะเปลี่ยนแปลงคนเหล่านั้นนะคะ At professional conferences they say stuff like if people just knew the facts they would change ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยก็มักจะไปพูดในการประชุมวิชาการว่าเนี่ยถ้าเพียงแต่ว่าคนได้รู้ข้อเท็จจริงเท่านั้นนะพวกเขาก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริงเหรอจริงหรือเปล่า really like เราเหมือนกับว่าคือจริงๆเรารู้ว่าอาหารอะไรดีต่อสุขภาพแต่เราก็ทำไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้น actually is not just information if you ask me มันไม่ใช่แค่ข้อมูลนะคะ As you look at your own experiences หากคุณลองพิจารณาประสบการณ์ของตัวเอง you will see that information alone did not transform your life and that's certainly not your fault คุณก็จะเห็นเลยว่าการมีข้อมูลเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนชีวิตคุณเลยแล้วนั่นก็ไม่ใช่ความผิดเราด้วยนะไม่ใช่ความผิดของคุณเลยนะคะ I like how he used alone in this word you see that information alone ที่แปลว่าเหงานั่นแหละค่ะพอมาใช้ก็คือหมายถึงข้อมูลเพียงอย่างเดียวนั่นเอง In my research on habit formation dating back to 2009 I found that there are only 3 things we can do that will create lasting change นะในงานวิจัยของผมเรื่องการสร้างนิสัยในปีย้อนกลับไปเมื่อปี 2009ผมก็พบว่ามีเพียงแค่3สิ่งเท่านั้นที่ทำให้คนเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างถาวรคืออะไรคือ have an epiphany ก็คือการมีประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ระดับเปลี่ยนชีวิตนะคะ change your environment ข้อที่2 change your environment การเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเนาะแล้วก็อันที่3 or change our habits in tiny ways ก็คือการเปลี่ยนนิสัยทีละเล็กทีละน้อย tiny ways นะคะ Creating a true epiphany for ourselves or others is difficult and probably impossible คือเราจะมาสร้างประสบการณ์ตาสว่างที่แบบยิ่งใหญ่ระดับรู้แจ้งเห็นจริงเพื่อเปลี่ยนชีวิตตัวเองหรือคนอื่นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ difficult and probably impossible แล้วบางทีก็น่าจะเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำ probably ก็คือบางทีหรือคงจะนะคะ probably impossible คือไม่ได้บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้สักทีเดียวว่างั้นเถอะก็ใส่ probably เข้ามาWe should rule out that option unless we have magical powers and
I don't ซึ่งเพราะฉะนั้นเราก็เลยควรจะต้องตัดตัวเลือกข้อนี้ทิ้งไปนะคะคำว่า rule out ก็คือตัดออกนะคะตัดออก rule out that option ในที่นี้ก็คือตัวเลือกนั่นเอง option นะคะไม่ใช่การตั้งค่าอย่างเดียวนะโอเคนอกจากว่าเราจะมีมนต์วิเศษ magical powers ซึ่งผมไม่มี and I don't แต่ข่าวดีก็คือ but here's the good news the other two options can lead to lasting change if we follow the right program and tiny habits gives us a new way to tap the power of environment and baby steps ที่เหลืออีก2ทางก็คือเปลี่ยน environment กับเปลี่ยนนิสัยทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยก็สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนได้ถ้าเราทำมันอย่างถูกต้องด้วยแล้วโมเดล tiny habits ก็ได้นำเสนอวิธีใหม่โดยให้เราดึงพลังจากสิ่งแวดล้อมมาใช้ประโยชน์และเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเป็นขั้นเป็นตอนไปทีละน้อยด้วย baby steps นะคะนอกจากคำว่า tiny ways วิธีการเล็กๆเราก็ยังใช้คำว่า baby steps ได้ด้วยนะคะ creating positive habits is the place to start and creating tiny positive habits is the path to developing much bigger ones การสร้างนิสัยเชิงบวกให้ตัวเอง positive habitsนะคะเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการนี้เลยนะคะเขาใช้คำว่า place ที่แปลว่าสถานที่ is the place to start นะคะจากนั้นจึงค่อยปรับเปลี่ยนสิ่งที่เคยชินทีละน้อยทีละนิดอย่างค่อยเป็นค่อยไปจนก้าวไปสู่สิ่งอื่นๆที่ยิ่งใหญ่กว่าได้ much bigger ones ยิ่งใหญ่กว่ามากๆได้นะคะ once you know how tiny habits works เมื่อคุณรู้ว่า tiny habits เนี่ยจะส่งผลดีกับคุณยังไงนะคะ and why it works แล้วทำไมมันถึงจะ work แล้วทำไมมันถึงจะได้ผลเนี่ยมีหลักการทำงานยังไง you can make big one-time changes คุณก็อาจจะใช้หลักการนี้สร้างความเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ในครั้งเดียวได้ด้วยนะคะใช้คำว่า one-time changes big one-time changes จริงๆอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ไอชอบอ่านภาษาอังกฤษที่ทำให้มันชอบอ่านหนังสือภาษาอังกฤษนะคะเพราะว่าเขาประโยคมันสั้นกว่ามากอะเทียบกับภาษาไทยเทียบกับภาษาไทยแบบความเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ในคราวเดียวเนี่ยเขาก็ใช้คำเดียวเลยว่า big one time changes นะคะ you can disrupt unwanted habits คุณสามารถหยุด disrupt ก็คือไปหยุดมันกลางคันนะคะหยุดนิสัยที่ไม่ต้องการ you can disrupt unwanted habits นิสัยที่เราไม่ต้องการนะคะ you can work up to bucket list behaviors like running a marathon แล้วก็ทำสิ่งที่พฤติกรรมที่เราแบบอยากทำก่อนตายอ่ะอย่างเช่นการวิ่งมาราธอนได้ด้วยนะคะเขาภาษาอังกฤษในหนังสือเล่มนี้เขาใช้คำว่า bucket list behaviors bucket list ก็คือเหมือนเรามีตะกร้าหนึ่งแล้วเราก็ใส่ list เข้าไปว่าอยากทำอันนู้นอันนี้เหมือนเป็น New Year's resolution ที่เขียนตอนปีใหม่แบบว่าเป็น list ที่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็จะมี running a marathon นะซึ่งน่าสนใจมากที่นักแปลของหนังสือเล่มนี้นะคะคุณพอหไทยเนี่ยแปลว่าเขาใช้คำแปลว่าทำตามรายการสิ่งที่อยากทำก่อนตายทั้งที่มันไม่ได้มีคำว่าก่อนตายอยู่ในนั้นหรอกเนาะโอเคก็เป็นความต่างของเวอร์ชันภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเนาะI will help guide you through each of the different behavior change scenarios that you might encounter ผมจะช่วยแนะนำคุณผ่านสถานการณ์สมมุติต่างๆที่คุณอาจจะต้องพบเจอ encounter ก็คือได้เผชิญหน้าพบเจอ encounter นะคะ Okay the essence of tiny habits is this take a behavior you want make it tiny find where it fits naturally in your life and nurture its growth นะคะหัวใจสำคัญของ tiny habits นะคะคือการเลือกนิสัยที่คุณต้องการทำให้ได้มาสักหนึ่งอย่างก่อนแล้วก็make it tiny คือทำให้มันเล็กลงจำแนกให้มันเล็กลงหาช่องว่างที่จะแทรกพฤติกรรมนี้เข้าไปในชีวิตประจำวันของเราอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็รับมันมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราด้วยนะคะถ้าคุณต้องการเปลี่ยนนิสัยบางอย่างให้ได้ระยะยาววิธีที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นจากนิสัยเล็กๆซึ่งเหตุผลนั้นมีอยู่มากมายเลย and if you want to create long-term change it's best to start small here's why คำว่า
แค่คำว่า here's why เนี่ยนี่คือทำไมก็คือนี่คือเหตุผลว่าทำไมนั่นแหละนะคะในภาษาไทยเขาก็แปลมาเป็นสวยๆอย่างเงี้ยว่าเนี่ยเหตุผลนั้นมีอยู่มากมายดังนี้แต่ภาษาอังกฤษใช้คำง่ายๆเลย here's why นี่คือเหตุผลว่าทำไม here's why เพราะว่าหัวข้อ tiny is fast เพราะว่าพอมันอะไรที่มันเล็กๆเนี่ยมันเร็ว tiny is fast นิสัยเล็กๆทำได้เร็วกว่านะคะ time เวลา there's never enough of it คือมันเป็นสิ่งที่มีเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ never enough oh when I think of this word I remember this song never enough ที่อยู่ในหนังเรื่อง The Greatest Showman like ไม่เคยพอกำลังอินมากเลยนะคะใครอยากฟังแบบออกแนวโอเปร่าหน่อยแบบดีมากเลย never enough there's never enough of it and we always want more of it แล้วเราก็มักจะต้องการมันมากขึ้นอยู่เรื่อยๆเรามาต้องการเวลามากขึ้นอยู่เสมอนะคะ We eat drippy hamburgers in our cars and take conference calls while we're at the beach with our kids because we feel so pressed for time เรากินแฮมเบอร์เกอร์เร็วๆในรถขณะที่เดินทางแล้วก็คุยงานประชุมสายวิดีโอคอลขณะที่อยู่ชายหาดกับลูกๆเพราะว่าเรารู้สึกกดดันว่าเราไม่มีเวลาเนาะ we are pressed like we feel so pressed for time I like this one pressed คือกดดันสำหรับเรื่องเวลา pressed for time นะคะแรงกดดันนี้ this pressure leads to a scarcity mindset ซึ่งแรงกดดันนี้นำไปสู่ mindset ความคิดว่าเราscarcity แปลว่าการขาดแคลนเนาะความขาดแคลนก็คือมันเป็น mindset ที่จริงๆแล้วไม่ดีเลยนะ mindset แห่งความขาดแคลนเนี่ยนะคะเป็น mindset ที่อยู่ในโซน negative นะเชื่อว่าเราขาดแคลนเวลา we believe that there will never be enough of time เราก็เลยเราเชื่อจริงๆว่ามันจะมีเวลาไม่เคยพอ so we say no to changes because we feel like we don't have the hours to cultivate new positive habits เราก็เลยปฏิเสธที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่มีหรอกเวลาหลายๆชั่วโมงมานั่งสร้างนิสัยใหม่ๆที่ดี30 minutes of exercise a day แบบออกกำลังกายวันละ30นาทีหรอวันละครึ่งชั่วโมงหรอ like cooking a healthy dinner every night ทำอาหารเย็นแบบคลีนกินทุกเย็นเหรอไหนจะเขียนบันทึกสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นทุกวันอีกอะ writing daily in a gratitude journal forget it ลืมไปได้เลยนะคะใครจะมีเวลาทำ who has the time คือหลายคนอาจจะงงว่า what is a gratitude journal นะคะมันคือบันทึกที่เราเขียนสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณนะซึ่งในโลกตะวันตกเนี่ยเป็นเรื่องที่ฮิตมากๆคือไอก็ชอบเหมือนกันก็ทำอยู่เหมือนกันนะคะ writing the gratitude journal คือเขียนขอบคุณเพื่อให้สมองเราได้ไปอยู่ในอนาคตที่เราต้องการณตอนนี้เพราะว่าภาวะของการที่เรารู้สึกขอบคุณอะไรบางอย่างเนี่ยจริงๆมันคือภาวะที่ดีที่สุดเลยนะคะว่ามันเป็นภาวะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอะสิ่งดีๆมันได้เกิดขึ้นแล้วอะแล้วเรารู้สึกขอบคุณมันเพราะฉะนั้นมันจะเป็น positive mindset เลยนะตอนนั้นเป็น positive stage เลยเขาก็เลยใช้วิธีการเขียน gratitude journal เนี่ยมาใช้ในการเปลี่ยนชีวิตด้วยนะคะโอเคกลับมา You could scold yourself down the path of change คุณจะด่าทอตัวเอง scold ก็คือตำหนิติเตียนด่านะคะจะด่าทอตัวเองไปตลอดชีวิตขณะที่พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้ or you can make your life a lot easier หรือคุณจะเลือกทำชีวิตให้ง่ายขึ้นด้วยการเริ่มทำนิสัยเล็กๆซึ่งตรงนี้ในหนังสือไม่ได้แปลอาจจะไม่ได้ตรงมานะ or you could make your life a lot easier you could start tiny คุณสามารถเริ่มแบบเล็กๆได้เริ่มแบบค่อยเป็นค่อยไปได้ with a tiny habits method you focus on small actions that you can do in less than 30 seconds 30 วินาทีนะคะด้วยวิธีการของ tiny habit คุณจะมุ่งไปกับการทำสิ่งเล็กๆหลายๆอย่างที่คุณทำได้ในเวลาไม่เกิน30วินาทีเท่านั้น
นะ you will quickly wire in new habits and then they will grow naturally คุณจะเข้าสู่นิสัยใหม่อย่างรวดเร็วแล้วนิสัยเหล่านั้นก็จะงอกงามไปตามธรรมชาตินะ I like this word like คำว่า grow ที่แปลว่าเติบโตขึ้นเนี่ยใช้คำเขาใช้คำแปลเป็นคำว่างอกงามไปตามธรรมชาติ grow naturally นะคะไม่ใช่ naturally นะ naturally straight ตัวแรกนะคะ naturally Starting tiny means you can begin creating a big change without worrying about the time involved คือการที่เราเริ่มจากสิ่งเล็กๆแบบน้อยกว่า30 วิเนี่ยหมายความว่าคุณเริ่มการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเวลาไงคือมันแค่30 วิไงด้วยวิธี tiny habits นะคะ where with tiny habits I advise people to start with 3 very small behaviors or even just one ผมแนะนำให้คนเริ่มจากนิสัย3อย่างที่เป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆหรือจะเริ่มจากเรื่องเดียวก็ได้นะคะ Okay no matter how much you want to cultivate a healthy habit you won't be able to do it reliably if you start big คือไม่ว่าคุณจะอยากแค่ไหนอ่ะคุณจะเริ่มนิสัยใหม่ไม่ได้ถ้าคุณเริ่มต้นจากเรื่องใหญ่ๆก่อนนะคะwhen you go big เวลาที่เราเริ่มทำสิ่งใหญ่ไปตั้งแต่แรก when you go big the new habit probably won't stick นิสัยมันก็จะอยู่ไม่นานมันก็จะไม่ติดอยู่นานนะ stick นะคะซึ่งตรงนี้คิดว่าเขาน่าจะตั้งใจใช้เพราะมันดูคล้องจองดี when you go big the new habit probably won't stick big กับ stick นะคะ I like that in many people's lives tiny isn't just the best option it might be the only option ซึ่งในชีวิตของคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการทำทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นวิธีที่ดีที่สุดเท่านั้นนะแต่มันยังเป็นวิธีเดียวด้วยที่จะทำให้เราทำสิ่งนั้นได้สำเร็จนะคะมาดูหัวข้อถัดมา Tiny can start now นิสัยเล็กๆเนี่ยมันเริ่มได้ทันทีสามารถเริ่มได้ทันที Tiny can start now Tiny allows you to get real with yourself and your life การทำเรื่องเล็กๆเปิดโอกาสให้คุณเนี่ย get real with yourself คืออะไรนะคะก็คือทำให้เราได้มองเห็นตัวเองแล้วก็ชีวิตตัวเองตามที่มันเป็นจริง get real with yourself เวลาที่เราใช้คำว่า get real เนี่ย like เหมือนให้บอกคุณเปิดใจกับไอดิ get real with me อย่างเงี้ย get real แปลว่าความจริงใช่ไหมคะวิธีออกเสียงนะไม่ใช่สระเอียวนะคะภาษาอังกฤษไม่มีสระเอียวนะมันเป็นการผสมของสระอีกับสระโอตัว L real แต่ว่าพูดเชื่อมต่อกัน real ไม่ใช่ real แบบนี้นะคะ get real with yourself and your life Tiny allows you to start right now และคุณก็เริ่มได้ทันทีในจุดที่คุณอยู่สามารถเริ่มได้เลยไม่ว่าชีวิตคุณจะกำลังดิ่งลงเหวหรือว่ากำลังเครียดนะคะ It meets you where you are มันพบคุณ It meets you where you are ในสถานที่ที่คุณอยู่เลย Whether your life is in a desperate spiral or you're stressed out but otherwise fortunate we all have our own life circumstances to contend with ways of thinking that aren't ideal and quirks of psychology that hold us back นะคะเราทุกคนเนี่ยล้วนมีเงื่อนไขชีวิตที่แตกต่างกันมีวิธีคิดที่ขาดเกินนะคะคือเขาพูดว่า ways of thinking that aren't ideal นะคะวิธีคิดที่มันไม่ได้เป็นอุดมคติอะภาษาไทยเขาก็เลยแปลให้เป็นว่าวิธีคิดที่ขาดเกินนะคะแล้วก็บางสิ่งบางอย่างในจิตใต้สำนึกที่คอยฉุดรั้งเราไว้เราอาจจะรู้สึกพ่ายแพ้แล้วก็อับอายนะwe could feel bummed and ashamed about it คุณจะเลือกรู้สึกอย่างนั้นต่อไปหรือจะเปลี่ยนมาใช้วิธี tiny habits เพื่อเอาชนะตัวเองก็ได้ or we could use the tiny habits method to hack the system ก็คือ hack ภาษาไทยว่าอะไรเนาะhacker อะ hack ระบบเขา I like how English is written คือชอบที่เขาใช้คำศัพท์มากเลยตรงนี้ว่า
แต่ว่าเจาะหรือเปล่าเหมือนเจาะระบบอ่ะแต่มันไม่ตรงเนาะใช่มันไม่ตรงไม่มีคำส่วนใหญ่พี่ว่าทับศัพท์ดีที่สุดเนาะใช่ก็ในภาษาไทยคือเขาบอกเปลี่ยนมาใช้ tiny habits เพื่อเอาชนะตัวเองคือมันไม่ได้แปลตรงๆนะคะแต่ก็ถ้าเป็นที่แปลนะพี่จะทำให้มันมีสีสันกว่านั้นอ่ะคือถ้าเขาแปลให้มันเข้าใจแต่ว่ามันขาดอรรถรสทางภาษาจริงการเป็นนักแปลเนี่ยยากเนาะสำคัญก็คือมันต้องรักษาอรรถรสทางภาษาที่มันมาจากภาษาต้นทางด้วยจริงอันนี้อาจจะขาดตรงนี้ไปเนาะใช่ค่ะเลยคือหลายครั้งที่มันอ่านหนังสือแปลจากหนังสือที่แปลจากภาษาอังกฤษมาเป็นภาษาไทยเนี่ยโหมันยากมากเลยนะคะพี่อาร์ตที่จะได้อรรถรสเดียวกันนะเพราะว่าธรรมชาติของภาษาไทยกับภาษาอังกฤษมันไม่เหมือนกันน่ะเนาะ yeah and แล้วตรงนั้นนะคะมันจะตัดสินว่านักแปลคนไหนเก่งกว่ากันมันอยู่ที่การรักษาอรรถรสแต่ทีนี้มันก็จะมีนักแปลบางพวกอะประเภทแบบเหมือนเอามาเขียนเองอะต้นฉบับเขาไม่ได้ว่าอย่างนั้นแล้วใส่สีใส่ไข่เข้าไปอันนี้ก็จะไม่ดีไปอีกอย่างนึงใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันต้องมีจุดกึ่งกลางก็คือว่ารักษาอรรถรสไว้ได้แต่ว่าไม่ใช่ขี้ตัวคือไม่ใช่เติมอะไรเข้าไปหรือว่าไปเติมคำเข้าไปเองเพื่อให้มันสนุกจนเกินขอบเขตของผู้เขียนอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะเราก็ต้องรู้ว่าเราเป็นนักแปลน้องมามลองพูดประโยคเมื่อกี้อีกทีดิที่มีคำว่า hack like or we could use the tiny habits method to hack the system เนี่ยใช่เปลี่ยนมาใช้วิธี tiny habits เพื่อทะลุทะลวงเข้าไปในระบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ต้องดูดู context ด้วยใช่เลยรู้สึกว่าจริงๆ translation skill เนี่ยโอ้โหดมากอ่ะคือมันนับถือนักแปลมากเลยนะที่ถ้าทำได้นี่คือโหดมากคือมันอ่านหนังสือแปลที่แปลมาจากภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นเนี้ยอันเนี้ยตรงอันเนี้ยได้อรรถรสรู้สึกว่าเขาน่าจะแปลตรงเพราะว่าธรรมชาติภาษามันคล้ายกันแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยแค่วิธีคิดวิธีมองโลกเรากับเขาก็ไม่เหมือนกันแล้วอะค่ะใช่แล้วก็มีเรื่องคำเรื่องอะไรเนาะอย่างประโยคต่อไปเนี่ยก็น่าสนใจ I won't prescribe exact habits in this book ซึ่งคำว่า prescribe จริงๆมันคือแบบจ่ายยาสั่งยาใช่แต่ว่าก็คือเป็นการบอกว่าผมจะไม่บอกคุณตรงๆหรอกแบบ exact habits ไม่กำหนดให้คุณเปลี่ยนแปลงนิสัยอะไรที่ชัดเจนในหนังสือเล่มนี้อันนี้คือที่เขาแปลมานะคะเขาก็ใช้คำว่า prescribe ที่แปลว่าจ่ายยามาในความหมายแบบนี้เขาเขียนได้ดีนะคนเขียนคนนี้ดูแล้วมีสัมผัสสำนวนใช่เพราะว่าคนเขียนฝรั่งบางคนก็ไม่ได้ใช้ศัพท์ที่มีสีสันใช่ไหมใช่ค่ะถูกต้องเลยเลยเล่มนี้อ่านแล้วสนุกดีนะ I'm sharing a method for wiring in any habit you want ผมเพียงแต่ว่ามาแบ่งปันวิธีการให้คุณใช้สร้างนิสัยใหม่ที่คุณต้องการได้ You pick the habits แต่ว่าคุณต้องเป็นคนเลือกนิสัยเองนะBut right here, right now ตอนนี้ที่นี่ขณะนี้เลยเนี่ย I'm making an exception ขอยกเว้นข้อนี้ไว้ก่อนเผื่อยังเลือกไม่ได้กัน I invite you to start practicing a new habit first thing each and every morning ขอเชิญคุณมาเริ่มฝึกนิสัยใหม่อย่างหนึ่งโดยทำเป็นอย่างแรกทุกเช้านะคะ first thing each and every morning I like this one too like first thing เป็นสิ่งแรกeach and every morning ก็คือแต่ละแล้วก็ทุกๆเช้านะคะ each ก็คือแต่ละอันใช่ไหม every ก็คือทุกอันทุกๆเช้าพอมารวมกันก็มันให้ความรู้สึกว่าเน้นดี first thing each and every morning นะ it's simple มันง่ายมากเลยนะคะง่ายๆ it's simple and it takes about 3 seconds ใช้เวลาแค่3 วินาทีเท่านั้น I call it the Malvi habitนะคะซึ่งมาลวีเนี่ยจริงๆเป็นเกาะใหญ่อันดับ2ของฮาวายแล้วก็ยังได้รับการโหวตให้เป็นเกาะที่ดีที่สุดในโลกหลายปีติดต่อกันด้วยก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่นิยมมากนะคะเขาเอามาใช้เป็นชื่อของ habit นี้โดยที่ภาษาไทยเนี่ยหนังสือภาษาไทยเขาจะแปลว่านิสัยสร้างสุขมาลวีก็เลยน่าจะเป็นการอ้างอิงมาจากเกาะที่แบบมีความสุขอะไรอย่างนี้มั้งนะคะ After you put your feet on the floor in the morning ในตอนเช้าพอรู้จักเตียงแล้ววางเท้าลงบนพื้นปั๊บเท้าแตะพื้นปั๊บimmediately say this phrase ให้พูดทันทีว่า it's going to be a great day it's going to be a great day
นะคะมันกำลังจะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมถ้าแปลตรงๆในภาษาไทยก็วันนี้จะเป็นวันที่ดีเยี่ยมนะคะซึ่งจริงๆอ่ะตรงนี้เนี่ยน่าสนใจเพราะว่าการใช้ tense ของการแบบพูดว่า it's going to be อันนี้มันเหมือนเราได้แพลนเอาไว้แล้วคือมันต่างกับการใช้ will like it will be a good day อันนี้เวลาที่เราใช้ will นะคะที่แปลว่าจะเนี่ยมันเป็นการที่เราเหมือนกับเพิ่งจะคิดออกเพิ่งจะตัดสินใจแต่พอเราใช้คำว่า it's going to be มันเป็นการสื่อในนัยยะว่าเราได้วางแผนมาแล้วหรือมันมีหลักฐานอะไรบางอย่างแล้วที่จะบ่งบอกว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นชัวร์ๆเช่นเราพูดว่าฉันจะไปรับแม่ที่สนามบิน I'll pick my mom up at the airport อันนี้หมายความว่าเราเพิ่งตัดสินใจเมื่อกี้ไม่ได้คิดไม่ได้วางแผนอะไรมาก่อนแต่ว่าถ้าเราพูดว่า I'm going to pick my mom up at the airport มันเป็นเซนส์ของการที่ว่าเราได้แพลนสิ่งนี้มาแล้วit's going as planned มันไม่ได้เพิ่งตัดสินใจมันจะมีความต่างอยู่นะคะแต่ว่าพอเป็นภาษาไทยว่าจะมันก็แปลได้แค่จะอย่างเดียวเนี่ยมันก็เลยขาดเซนส์ตรงนี้นิดนึงเนาะ it's going to be a great day อันนี้เราพูดด้วยความมั่นใจละเป็น tense ที่ใช้พูดด้วยความมั่นใจนะคะ as you say these 7 words นะคะ try to feel optimistic and positive ขณะที่พูดประโยคนี้7 word ขณะที่พูดคำ7 คำนี้ภาษาอังกฤษใช้ว่าas you say these 7 words ขณะที่เราพูดคำ7 คำนี้เพราะว่ามัน it's going to be a great day มัน7ได้พอดีแต่ว่าภาษาไทยเขาก็บอกว่าขณะที่พูดประโยคชูใจ sorry ประโยคชูใจนี้พยายามนึกถึงสิ่งดีๆแล้วก็คิดบวกไปพร้อมกันด้วยนะคะ feel optimistic ก็คือมองโลกในแง่ดี optimistic and positive บวกเนาะ the recipe in tiny habits format looks like this สูตรในการสร้าง tiny habits จะหน้าตาอย่างนี้ค่ะคือมันจะมีแบ่งออกเป็น after I หลังจากที่ฉันก็เป็น I will นะคะ I will ฉันจะทำอะไรเช่นในนี้ก็คือ after I wake up and put my feet on the floor หลังจากที่ฉันตื่นนอน and put my feet on the floor วาง2 เท้าของฉันลงบนพื้น I will say it's going to be a great day นะคะเป็นเหมือนเป็นสูตรว่าหลังจากที่เราทำอะไรแล้วเราจะทำอะไรต่อนั่นเองนะคะเป็น a simple recipe for starting each day in the best way using the tiny habits method นะคะจริงๆตัวเนี้ยถ้าใครเคยอ่าน Atomic Habits มาแล้วจะรู้ว่ามันก็อยู่ในสูตรของหนังสือเล่มนั้นเหมือนกันเป็นการที่เราแฮกเอาพฤติกรรมที่เราอยากทำเข้าไปอยู่ในพฤติกรรมที่เราทำอยู่แล้วก็คือแล้วว่าสั้นอยู่แล้วก็คือคือทุกคนจะต้องยังไงก็ต้องวางเท้าลงบนพื้นคือเราทำสิ่งนั้นอยู่แล้วเราก็เลยเอา habit อันใหม่ใส่เข้าไปเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะก็เหมือนกันอยู่กับใน Atomic Habits เนาะ Over the years I've helped thousands of people bring the Maui habit into their lives ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา over the years I like this one ตลอดเวลาหลายปี over the years อย่าลืมเติม s นะคะถ้า over the year ไม่เติม s ก็จะเป็นปีเดียว แล้วก็อันนี้มีทริคอันนึงที่อยากแชร์กันคือเวลาที่เราออกเสียง s นะคะถ้ามันลงท้ายด้วยเสียงสั่นแบบลำคอสั่น year ลงท้ายด้วยเสียงตัว r มันสั่นนะคะเวลาเราออกเสียง s แล้วมันจะออกเป็นเสียงตัว z ตัว z like over the years แบบนี้จะไม่ใช่แค่ตัว s ธรรมดาจะเป็นเสียง z ด้วยนะคะเวลาที่เราฟังฝรั่งมันก็เลยจะมีความสั่นๆเหมือนพึ่งคุยแบบเสียงแหบๆสั่นๆอยู่เรื่อยๆนะคะเป็นเพราะสาเหตุนี้เขาออกเสียงตัว z เยอะมาก over the years I've helped thousands of people bring the Maui habit into their lives and the results have been excellent และผลลัพธ์ก็ยอดเยี่ยมมากใช้คำว่า excellent straight ที่พยางค์แรก excellent it's certainly been effective in my own life ซึ่งวิธีการนี้ก็ใช้ได้ผลกับชีวิตของผมมานานแล้วเหมือนกันนะคะก็ with the Maui habit you can start immediately and almost effortlessly toward a better future
คุณเองก็เริ่มกลุยทางไปสู่อนาคตที่ดีกว่าได้ทันทีด้วยนิสัยสร้างสุข Multi Habit ตัวเนี้ยโดยแทบจะไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลยนะคะใน but I like how คุณพอหไทยใช้คำว่ากลุยทางไปสู่อนาคตที่ดีกว่านะคะกลุยทางเนาะ toward a better future คือบางส่วนก็รู้บางประโยคก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเขาแปลได้ดีจังเลยใช้คำดีเหมือนกันกลุยทางไปสู่อนาคตที่ดีกว่าHere are a few variations of this habit to consider ก็นี่นะคะก็จะเป็นรูปแบบหลายรูปแบบ hold on alright sorry ก็จะเป็นหลายรูปแบบที่ก็คือเราสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบตามที่คุณสะดวกจากกิจกรรมนี้จากนิสัยอันนี้เนาะบางคนนะคะดูตัวอย่าง Some people say a slightly different phrase each morning such as Today is going to be awesome นะคะบางคนก็ใช้คำพูดที่แตกต่างกันเล็กน้อย slightly แปลว่าเล็กน้อย slightly different แตกต่างเล็กน้อยในทุกเช้าเช่นวันนี้ต้องยอดเยี่ยมแน่เลย Today is going to be awesome ถ้าอ่านแต่ภาษาไทยก็คงจะงงว่ามันต่างกับอันแรกยังไงวะ Today is going to be awesome ต่างกันที่ awesome กับ great นะคะอันนี้ใช้คำว่า awesome เนาะIf that phrase or some variation works better for you, adjust as needed. ถ้าประโยคนี้หรืออะไรทำนองเนี้ยเข้าปากคุณมากกว่าคุณก็ปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบดีนะใช้คำว่าเข้าปากแบบมัน works better for you ก็คือได้ผลกับคุณมากกว่าเนี้ยแต่ว่าในการแปลอันเนี้ยก็ใช้คำว่าเข้าปากคุณมากกว่าไอว่าแปลดีตรงนี้ตีความได้ดีA few people have changed the timing บางคนก็เปลี่ยนแปลง timing เปลี่ยนแปลงช่วงเวลานะคะ Some say this phrase when they look in the mirror in the morning บางคนก็พูดประโยคนี้เวลาที่ส่องกระจกตอนเช้า ซึ่งอันนี้ it's funny I'm quite sure that wouldn't work for me ซึ่งเขาผู้เขียนมั่นใจว่าไม่น่าจะ work สำหรับผมแน่นอนเพราะว่า I avoid looking in the mirror first thing yikes คือผมหลีกเลี่ยงที่จะมองตัวเองในกระจกเป็นสิ่งแรกในตอนเช้านะคะ But if this spot in your routine works best for you then go for it อารมณ์แบบสยองyikes สยองดูหน้าตัวเองหน้าสดตื่นนอนขึ้นมาแล้วไม่น่าไหว Can't say it's going to be amazing okay I suggest you start with the classic version as written on the recipe card then modify it if needed ผมแนะนำนะครับ suggest ก็คือแนะนำผมแนะนำให้คุณเริ่มจากแบบ classic แบบดั้งเดิมก็คือตามที่ผมบอกเนี่ยแหละคือการเขียนลงบนกระดาษโน้ตแล้วก็ปรับเปลี่ยนรายละเอียดถ้าคุณต้องการ if it needed When I do the Multi habit each morning I pause for 2 or 3 seconds after I say the phrase เวลาที่ผมฝึกนิสัยสร้างสุขในทุกๆเช้าผมจะหยุด2 หรือ 3 วินาทีหลังพูดประโยคชูใจตอนนี้ I'm still waking up at that point and I want the idea to sink in ตอนเช้าขนาดนั้นผมก็ยังแบบสลึมสลืออยู่แล้วผมอยากให้ความหมายของประโยคเนี่ยมัน sink in ก็คือซึมซาบเข้าไปในใจไอชอบคำว่าการแปลแบบสลึมสลือตอนนั้นผมยังสลึมสลืออยู่ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำง่ายๆเลยค่ะว่า I am still waking up คือผมกำลังจะตื่นกำลังตื่น I am still waking up เนี่ยใช้ tense มาอยู่ตรงนี้ได้ดีมากเลยแทนที่จะแบบใช้คำแบบตรงๆว่ากำลังง่วงนอน sleepy ก็ใช้ verb แบบนี้ง่ายดี I'm still waking up at that point เนี่ยคือเราสามารถเอาไปใช้แล้ว okay I'm waking up ก็คือยังสลึมสลืออยู่นั่นเองนะคะ I want the idea to sink in อยากให้ไอเดียว่า today is going to be amazing เนี่ยมันค่อยๆซาบซึ้งลงไปก็หยุด 2-3 วิก่อนเนาะif you do the Multi habit and feel that it won't be a great day I advise you to still say this phrase ถ้าคุณลองทำนิสัยสร้างสุขแล้วยังรู้สึกว่าวันนี้คงไม่ใช่วันที่ดีคือไม่เชื่อผมก็ยังคงแนะนำให้คุณพูด
ต่อไปอยู่ดีคือจริงๆถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันคือ affirmation ดีๆนี่เองค่ะ affirmations ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ฮิตมากในหมู่ชาวตะวันตกนะคะก็คือเราพูดประโยคดีๆให้กับตัวเองเหมือนเราบอกเหมือนเราสะกดจิตหลอกสมองตัวเองอะให้มันดึงดูดสิ่งนี้เข้ามาในชีวิตนะคะผมพูดประโยคนี้แม้ในเช้าวันที่ผมรู้สึกเพลียสับสนหรือกังวลใจกับวันที่รออยู่ข้างหน้านะคะ I say it even on mornings when I feel exhausted คือเหนื่อยล้ามาก exhausted เนี่ยมากกว่าคำว่า tired or overwhelmed คือแบบอุ้ยมันเยอะรู้สึกเยอะ overwhelmed ถูกถาถมเยอะๆมากๆ or anxious about the day ahead ก็คือวันข้างหน้าวันที่เราจะเผชิญข้างหน้านะคะ in that moment ในตอนนั้นในเวลาตอนนั้น sitting on the edge of my bedการนั่งอยู่ริมเตียง ปลายเตียง ริมเตียงว่าสั้นปลายเตียงไหม the edge of bed มันก็อาจจะเป็นข้างๆก็ได้เนาะคือ edge แปลว่าขอบอะ on the edge of my bed I try to feel optimistic ผมพยายามที่จะรู้สึกแบบมองโลกในแง่ดีรู้สึกบวก but if this feels phony then I adjust the phrase and my intonation as I say it's going to be a great day somehow คือเราสามารถปรับคำพูดนิดหนึ่งคือถ้ามันขัดกับความรู้สึกจริงๆนะคะเราเพิ่มโทนเสียงของตัวเองเข้าไปขณะที่พูดว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีเยี่ยมก็หวังว่านะ somehow เราใช้คำว่า somehow I use this word all the time when I try to encourage myself คือมัมก็ใช้นะคะคำว่า somehow เวลาเราไม่มั่นใจอะแต่เรายังอยากจะให้กำลังใจตัวเองอยู่เราก็ใส่คำนี้เข้าไป like yeah somehow I think it's good คือไม่แน่ใจหรอกว่า good หรือเปล่าแต่ก็หวังว่ามันจะ good อะนะ I find this oddly helpful even on my worst days ผมพบว่าวิธีเนี้ยช่วยได้มากอย่างไม่น่าเชื่อ oddly helpful ก็คือมีประโยชน์ใช่ไหม oddly แบบประหลาดอะอย่างประหลาดนะคะมีประโยชน์อย่างประหลาดในภาษาไทยก็เลยแปลว่าอย่างไม่น่าเชื่อซึ่ง I like that on my worst day เป็นในวันที่แย่แม้แต่ในวันที่แย่ที่สุดของผม my worst days เนี่ย day ที่แปลว่าวันพอเติม s ก็ออกเสียง z เหมือนกันนะคะเนี่ย simple มากเลย days when I'm worried about the day ahead เวลาที่ผมกังวลใจกับเหตุการณ์ที่ต้องเผชิญในวันนั้น this statement คำพูดเนี่ย even when I say it with a question in my voice ถึงแม้ว่าผมจะพูดมันด้วยโทนที่มันเป็นคำถามอะว่าเราสงสัยเราไม่ได้เชื่อมันจริงๆ seems to open the door just a crack to actually having a good day นะคะคำพูดนี้ก็ดูเหมือนจะแบบเหมือนเป็นประตูเหมือนเปิดประตูแง้มเอาไว้ให้วันนั้นกลายเป็นวันที่ดีได้เหมือนเราแบบตั้งใจอยากให้มันเป็นand that's exactly what happens most day ซึ่งต่อให้ผมจะพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยมั่นใจส่วนใหญ่มันก็จะลงเอยว่าจะเป็นวันที่ดีเสมอส่วนใหญ่นะคะ Think of the Mavi habit as a simple practice you do each morning in about 3 seconds ให้คุณคิดว่านิสัย Mavi habit นิสัยสร้างสุขเนี่ยเป็นเหมือนแบบฝึกหัดง่ายๆที่คุณทำทุกเช้าโดยใช้เวลาแค่3 seconds 3 วินาทีเห็นไหมคำว่า seconds ก็เติม s ก็แต่ว่าไม่ได้ออกเสียง s ออกเสียง z นะคะให้เราสั่นคือทำปากเหมือนตัว s แหละแต่ว่าสั่นลำคอถ้ารู้สึกสั่นก็คือใช่ seconds อย่างเงี้ยใช่นะคะ this will show you how easy it is to get started แบบฝึกหัดนี้ก็จะช่วยให้คุณเห็นว่าคุณเริ่มทำนิสัยเล็กๆแบบนี้ได้ง่ายขนาดไหนนะคะ and it will help you learn the single most important skill in behavior change feeling successful ไอ้ความรู้สึกสำเร็จเนี่ยแหละค่ะ feeling successful คือทักษะที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องเรียนรู้ในการที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยคือเขาใช้คำว่าเป็น the single most important skill เป็นสกิลเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดอันนึงเลยอะที่แบบที่จำเป็นมากในการที่เราจะเปลี่ยนนิสัยเพราะว่าถ้าเรารู้สึก fail รู้สึกไม่ดีกับตัวเองตลอดว่าแบบวันนี้พลาดแล้ววันนี้พลาดแล้วไปเรื่อยๆอะรับรองว่ามันเปลี่ยนไม่ได้แน่นอนมันการเปลี่ยนแปลงจะไม่เกิดขึ้นจาก
จากความรู้สึกแย่ๆซึ่ง it shouldn't either มันก็ไม่ควรเป็นอย่างนั้นนะคะเราเปลี่ยนแปลงอะไรเราก็ควรจะคือเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยความรู้สึกที่ดีมันก็จะยั่งยืนกว่าประมาณนั้นเนาะโอเคเสียงแหบแห้งหมดแล้ว